หนาวมากลมแรงมากจากสนามบินเพิ่งมาถึงนะคะเดี๋ยวจะนั่งรถต่อไปโรงแรมแต่อากาศหนาวมากเสื้อไม่พอเลยเนี่ยหนาวลมก็แรงบ้านเมืองเขานะคะมีแต่ตึกทั้งนั้นเลยตอนนี้กำลังยืนรอคูเปอร์อยู่รอรถหนาวเมื่อเช้านี้ตื่นแต่เช้าพูดไม่มีเลยแต่ตอนนี้เห็นไหมคะเที่ยงวันคนกำลังออกหากินกันค่ะเราก็ไปหารับประทานมาเหมือนกันคนที่นี่ปั่นจักรยานเหมือนแบบว่าไม่ต้องกลัวชนเลยคนเดินก็แทรกปุ๊บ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 ดูดิจักรยานจอดเต็มนี่แม่บ้านไปไหนไปตลาดนั่นไอ้นี่ด้านผ่านไปแล้วเห็นไหมจักรยานจอดเต็มปุ๊บรถติดไหมติดเหมือนกันกรุงเทพบ้านเรานี่แหละตอนนี้เป็นขากลับนะฮะเนี่ยเดินกลับไปเฟสมาร์เก็ตมาอิ่มมากตอนนี้แต่ว่าดีอย่างนะคะที่นี่เราได้เดินออกกำลังกายกินแล้วเดินไม่ต้องกลัวอ้วนเผาผ่านแคลอรี่ไปในตัวฝ้าลาดไปฝ้าแต่งตัวเนี่ยสูทเป็นฮู้ดก็ยังมีอยู่ดีนะคะที่อากาศที่นี่เย็นเดินไงเราก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าอากาศเย็นสบายทุกผู้คนเดินแบบควักไขว่มาขาไปเรามาถ่ายรูปกันนี่เขาถ่ายทำทีวีกันได้ไหนเห็นไหมเรามาเจอเขาถ่ายทำทีวีกันนั่นสัมภาษณ์งามเจ้าไหนมาแล้วก็แอบดูซะเลยถ่ายทำเอามีสคริปต์ด้วยใส่รายการคุณแม่บ้านเนี่ยแง่ๆเลยคัดตัดไปละนี่โรงหนังนะคะนี่คือโรงภาพยนตร์แสดงว่าอาจจะมีรายการอะไรสักอย่างเนี่ยแสดงภาพยนตร์อะไรของดาราชื่อดังลูกสาวกับลูกเขยก็คอยคุณยายไปนะคะเพราะคุณยายถ่ายทำตลอด ทริปนี้เป็นทริปเปิบค่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ผู้ตายเขาวิ่งเรียกเร็วรีบข้ามถนนตอนนี้วิ่งตามกันนะคะทัวแดกค่ะถ้าพูดแบบหยาบๆเลยนะจริงๆกินจริงๆวนกลับไทยแลนด์แน่เลยเดี๋ยวไปกินไทยแลนด์ต่อโอเคตบแค่นี้นะคะคุณยายเหนื่อยมากเมื่อเช้านี้คุณยาย6 โมงกว่ามาเดินไม่มีใครเลยตอนนี้บ่ายตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้วค่ะไม่ใช่บ่ายคนเยอะเริ่มเยอะเห็นไหมคะสถานที่จุดเดียวกันนะคะเพราะว่าคุณยายเดินไปเฟสมาร์เก็ตมาร้านนี้ก็ที่ร้านที่ซื้อซาลาเปา Coffee Free? Coffee Why Oh my god Maybe you just spoke Japanese, so okay and bought the crepe for Ghana. Okay เดินเข้าไปร้านซาลาเปาคุณลูกเขยแค่ได้กาแฟฟรี1 แก้วดูผู้คนกันไปนะคะคึกคักดีคลิปนี้แบบคุณยายแบบเต็มที่เลยทั้งถ่ายทั้งมี
วิดีโอวิ่งอาเจ๊วิ่งหน่อยเนี่ยครับอากาศมันเย็นวิ่งก็สบายเดินก็สบายค่ะถ้าไปแบบเดินกรุงเทพนะคงไม่ไหวอะเดินมากๆแบบเนี้ยเพราะว่าอากาศบ้านเราร้อนแต่ที่นี่อากาศเขาหนาวแค่10 องศามันเดินแล้วมันไม่เหนื่อยไงมันเหนื่อยเหมือนกันอะแต่มันอากาศมันดีอะ Family Mart มันเป็น Family Like Mart 7-Eleven. เหมือนกับ7-Eleven นะในป้าเนี่ยไปแล้วเอาลูกไปด้วยอ๋อจักรยานจอดเต็มเลยไปโกอันนี้ตอนนี้เราจะ go back to hotel เพราะว่าพี่ดำไม่สบายนอนอยู่ที่โรงแรมแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเขามี Wi-Fi เขาเล่นเกมเขาง่วงเขาก็หลับถ้าเข้ามากับคุณยายเนี่ยเขาจะเบื่อเพราะเราไปตลาดกันโอเคนะคะอันนี้คลิปส่งท้ายเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์โรงแรมก่อนเที่ยงแล้วเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าเหรอแพรถไฟฟ้าไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อจะไปอองเซ็นคืออะไรแพรคือน้ำอาบน้ำร้อนใช่ไหมแช่น้ำร้อนหรือเปล่าอะไรไม่รู้ยายก็ไม่รู้เรื่องหรอกเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปเช็คเอาท์โรงแรมก่อนนะคะแล้วไปเจอกันที่อองเซ็นนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะตอนนี้เรามาที่สถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะเขาเรียก bullet train นะคะคุณยายก็ไม่เคยนั่งนะคะมูฟจากโรงแรมนะคะแล้วก็เราจะนั่งรถไฟไปที่อองเซ็นนะคะย้ายไปอีกเมืองหนึ่งของโตเกียวนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วนะคะความเร็วสูงเราจะนั่งไปที่อองเซ็นกันนี่ทิเก็ตเหรอ Get the entrance by อ๋อ yourself. ทางผ่านโอเค By this way. โอเคจะเริ่มก็ไม่สบายเลยไม่สะดวกเลยคิดชินยายออนโชว์นะคะตามมานะคะต้องอันนี้สิก็นำผ่านไปตาคุณยายคุณยายก็ผ่านมารับบัตร สนุกดี Keep the ticket. เย่มันค่ะ ไม่เคยมากันก็สนุกดีนะคะวุ่นวายดีเหมือนหมอชิดบ้านเราหรือเปล่าตอนนี้คุณยายอยู่บนรถไฟแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปอองเซ็นกันประมาณสัก40 นาทีน่าจะถึงเป็นอีกเมืองหนึ่งอยู่ในโตเกียวนะคะเราจะพัก1 วันเพื่อจะไปแช่น้ำร้อนแล้วหลังจากนั้นเราจะกลับมาที่โตเกียวแล้วไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อจะไปช้อปปิ้งนะคะสงสารไม่สบาย
あ、そう。じゃあ、そんなだったら何時？はい。その頃でます。ごめんごめん。ตอนนี้คุณยายกับกระดั้มอยู่ในรถไฟ ไปอองเซ็นจะไปแช่น้ำอุ่นกระดั้มไม่สบายตอนนี้รถไฟกำลังเข้าอุโมงค์เจอกันที่ไทยแลนด์ ไอไม่สบายยายก็ไม่สบายก็หลานไม่สบายก็เลยไม่สบายด้วยเดี๋ยวเราจะลงป้ายหน้าสเตชันเตรียมตัวลง มองไม่เห็นเลยไฟสว่างมากคู่นั้นอยู่ฝั่งนู้นคู่นี้อยู่ฝั่งนี้โหยัง